ดอกไม้หอมๆกับของหวานก็รั้งฉันไว้ไม่ได้หรอกยังไงก็ต้องส่งข่าวนี้ให้ได้วิวนอกหน้าต่างของห้องเล็กๆเ,เคยเป็นโลกทั้งใบของฉันคำพูดอันชานฉลาดอาจเป็นความจริงที่เคยหวาดวันเห็นนกสีทองตัวน้อยงั้นเหรอโชคดีนั้นเนี่ยไม่ว่าจะคำพูดแบบไหนก็มักจะเงี่ยหูฟังเสมอเป็นนิสัยของผู้สงสารนะ่ะ ถึงจะอยู่ในความมืดก็หาทางเจอเพราะฉันเป็นสุดยอดผู้สงสารยังไงละ่ะต่อให้วิ่งไกลแค่ไหนก็ไม่เหนื่อยไม่เคยคิดเคยฝันมาก่อนเลยได้ยินเสียงฝีเท้าของฉันงั้นเหรอแสดงว่าข่าวใหม่ๆกำลังจะมาเยือนเวลาเหนื่อยก็ลองฟังเสียงกระซิบของโลกใบนี้ดูสิเสียงแห่งความหวังที่ช่วยบอกทางที่เราต้องไปถึงจะมีช่วงที่ต้องลงสู่ห้วงแห่งความมืดอันเย็นเยือย แต่ฉันก็ไม่กลัวหรอกนะเรื่องราวที่ฉันจะส่งต่ออาจจะทำให้เกิดการเริ่มต้นใหม่ๆก็ได้นะต่อให้สูงชันและอันตรายกว่านี้ฉันก็ลอยขึ้นไปได้ร่างเบาวิวแบบนี้ไปไหนก็ได้ที่อยากไปแล้วเธอละ่ะมีแสงสว่างที่แสนสำคัญบ้างไหมไม่ได้อยากทำให้เจ็บตัวแทๆ้ๆฉันจะไม่มีวันแตกสลายอีกครั้งแนะ่ ฉันมีเรื่องที่ต้องไปบอกให้รู้ตรงนั้นคงจะเหลือแค่รอยเท้าของฉันแล้วนะอย่าขวางทางได้หรือเปล่าเสียงแห่งเราเทพแค่นี้สบายมากจะส่งสารแห่งชัยชนะนี้ให้ทั้งหมดได้รู้คราวหน้าจะลอยไปไหนอีกดีนะมองไม่เห็น แสงถ้าไม่ส่งข่าวนี้แล้วก็มีที่ที่ฉันต้องไปจะต้องรอนานขึ้นชอบปีกสีทองของฉันงั้นเหรอขอบใจนะจะท่องโลกไปไม่หยุดราวกับฤดูการที่ไหลเวียนอยู่ตลอดกลัวงูที่ไม่เท้าเหรอมันไม่ทำร้ายหรอกนะไม่ต้องกลัวความเยือกเย็นหรอกยังไงฤดูหนาวก็จะผ่านพ้นไป ฉันชอบเวลาที่ไปไหนมาไหนได้ทุกที่รอฟังข่าวอะไรอยู่หรือเปล่านะถ้าเห็นแสงสีทองที่ส่องสว่างในความมืดก็แสดงว่านั่นเป็นที่ที่ฉันผ่านมาหลงทางเหรอให้ฉันช่วยไหมหวังว่าข่าวของฉันจะนำพาโชคชะตาดีๆมาให้นะการรักษาความลับอย่างเคร่งครัดเป็นพื้นฐานของผู้สงสารฝีเท้าเบามากเลยต้องบินได้สูงขึ้นอีกแน่นๆ